วันทั้งวันเลยทั้งวันนี้ลมจะแรงไปถึงไหนโอ้โหดูทรายเป็นเนินหมดเลยลมแรงหนักมากโอ้โทรศัพท์ปิ้วเศษแก้ร้ายเลยสวัสดีค่ะผักเศษแก้พี่น้องผักเศษแก้แม่มีผักเศษแก้ร้ายแห้งโอ้โหเขากินก็เข้าบ่พี่น้องผักเศษแก้ร้ายแห้งอย่างนี้ต้องเก็บกลับบ้านผักเศษแก้ร้ายแห้งนี่จะต้นผักเกษตรแก่ในวันเมืองเย็นโอ้ผักเกษตรแก่แล้วเฮ้ยเซลล์ซาเลยผักขี้เหล็กก็มีป่ะเนี่ยไม่ผักเกษตรแก่ไม่ผักเกษตรแก่ผักขี้เหล็กก็มีจะรู้กันแล้วโอ้ผักขี้เหล็กก็มีผักขี้เหล็กก็ดิผักขี้เหล็กก็มีน้องผักขี้เหล็กอีหลีขี้เหล็กก็มียังไงกินบ้าหน่อยนี่มองเต็มเลยอยากได้อยากเก็บกลับบ้านที่จะได้สิกาขึ้นพี่น้องอยากเก็บกลับบ้านอยากเก็บกลับบ้านรีวิวห้องน้ำในโรงแรมไม่
ที่รถนั่งถอยหลังจะดินั่งรถแบบนี้ตรงนี้ตรงที่เราเดินมาถ่ายรูปเป็นห้องที่อยู่ข้างใน